เมื่อฆาตกรวิปริตผู้ร้อยสร้อยคอด้วยนิ้วมนุษย์999ศพง้างดาบเปื้อนเลือดพุ่งทะยานหมายสับคอศาสดาโลกเพื่อสังเวยนิ้วสุดท้ายนี่คือการปะทะกันระหว่างเครื่องจักรสังหารที่ไร้ความปราณีกับมหาบุรุษผู้มีเพียงความเยือกเย็นเป็นเกราะกำบังจากชายหนุ่มอนาคตไกลที่ถูกหลอกให้ฆ่าคนเพื่อแลกวิชากำลังจะทำบาปหนักถึงขั้นฆ่ามารดาแท้เพื่อปิดภารกิจนองเลือดประโยคปริศนาเพียงไม่กี่คำที่สยบการไล่ล่าอันบ้าคลั่งจนดาบหลุดจากมือจะทรงพลังและเจาะทะลุจิตใจที่มืดมิดได้อย่างไรมารับชมกันต่อกับเรื่องราวองคุลีมานมหาโจรกลับใจเรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้เริ่มต้นที่เมืองตักศิลาศูนย์กลางแห่งสรรพวิชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอินเดียโบราณชายหนุ่มนามว่าอหิงสกะซึ่งแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนใครบุตรชายปุโรหิตแห่งแคว้นโกศลถูกส่งตัวมาศึกษาเล่าเรียนด้วยรูปร่างสง่างามพละกำลังมหาศาลและสติปัญญาเฉียบแหลมเขาคอยปรนนิบัติรับใช้อาจารย์ที่สาปาโมกอย่างขยันขันแข็งจนกลายเป็นศิษย์เอกที่โปรดปรานที่สุดแต่ความโดดเด่นนี้กลับเป็นดาบสองคมที่ไปกระตุกต่อมริษยาของบรรดาศิษย์ร่วมสำนักนับร้อยพวกเขาจึงรวมหัววางแผนสกปรกแบ่งกลุ่มทยอยเข้ากระซิบเป่าหูอาจารย์ซุบซิบใส่ร้ายว่าอหิงสกะลักลอบได้เสียกับภรรยาอาจารย์และกำลังรวบรวมคนคิดยึดสำนักแม้คราแรกอาจารย์จะไม่เชื่อแต่เมื่อเสียงกระซิบแห่งความเท็จดังซ้ำแล้วซ้ำเล่าความหวาดระแวงก็เริ่มกัดกินจิตใจน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังกร่อนภาษาอะไรกับใจคนอาจารย์ที่สาปาโมกจึงตกหลุมพรางเชื่อสนิทใจว่าศิษย์รักกำลังจะแหวงกัดด้วยความโกรธแค้นอาจารย์คิดจะลงมือฆ่าอหิงสกะแต่กลัวเสียงชื่อเสียงจึงวางแผนยืมมือคนอื่นฆ่าด้วยอุบายที่เหี้ยมโหดที่สุดเขาเรียกศิษย์เอกมาพบแกล้งชื่นชมความเก่งกาจและเสนอถ่ายทอดวิชาวิสุกรรมสุดยอดวิชาที่จะทำให้เป็นอมตะและมีอำนาจเหนือใครแต่มีเงื่อนไขว่าต้องจ่ายค่าครูหรือคุรุทักษิณาด้วยนิ้วมือขวาของมนุษย์ 1,000 คนโดยต้องฆ่าและตัดมาด้วยมือของตนเองเท่านั้นอาจารย์หวังลึกๆว่าการส่งเด็กหนุ่มไปสู้กับคนนับพันสุดท้ายเขาจะต้องพลาดท่าถูกชาวบ้านหรือทหารรุมฆ่าตายอย่างแน่นอนอหิงสกะตกใจสุดขีดและปฏิเสธเสียงแข็งเพราะตนเกิดในตระกูลพราหมณ์ผู้ทรงศีลไม่อาจทำกรรมหนักด้วยการฆ่าคนได้แต่อาจารย์ใช้ความกตัญญูและอำนาจครูกดดันขู่ว่าหากไม่ทำตามสรรพวิชาที่เรียนมาจะวิบัติสูญเปล่าทั้งหมดด้วยความหลงไหลในวิชาและซื่อสัตย์ต่อครูอหิงสกะจึงจำใจก้มหน้ารับคำสั่งอันบิดเบี้ยวนี้ชายหนุ่มผู้ไม่เคยเบียดเบียนใครบัดนี้กำลังก้าวเท้าเข้าสู่ป่าชาลินีพร้อมกับดาบเล่มใหญ่ที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลทันทีที่ก้าวเข้าสู่ป่าอหิงสกะเริ่มลงมือสังหารคนเดินทางที่ผ่านไปมาอย่างโหดเหี้ยมจาก1 ศพกลายเป็น10กลายเป็น100ในตอนแรกเขานำนิ้วมือที่ตัดมาได้ไปซ่อนไว้ตามซอกหินหรือผูกไว้กับกิ่งไม้แต่ก็ถูกสัตว์ป่าฆ่าไปกินหรือเน่าเปื่อยจนนับจำนวนไม่ได้เพื่อแก้ปัญหานี้เขาจึงตัดสินใจนำนิ้วมือมนุษย์ที่ชุ่มเลือดมาร้อยด้วยเชือกแล้วนำมาคล้องคอไว้เหมือนพวงมาลัยเพื่อให้นับได้ง่ายขึ้นด้วยรูปลักษณ์ที่สยดสยองนี้เองชาวบ้านจึงขนานนามเขาใหม่ว่าองคุลิมานซึ่งแปลว่าโจรผู้มีนิ้วมือเป็นพวงมาลัยจิตใจที่เคยบริสุทธิ์ถูกความตายและข่าวเลือดกัดกินจนมืดบอดความเมตตาเหือดแห้งไปจากหัวใจเหลือเพียงสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่กระหายการฆ่าเสียงกรีดร้องของผู้คนภาพเลือดที่สาดกระเซ็นกลายเป็นความคุ้นเคยองคุลิมานกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่ฆ่าคนโดยไม่กระพริบตาเข
เขาดักซุ่มโจมตีขบวนคาราวานพ่อค้าฆ่าล้างหมู่บ้านจนเส้นทางที่เคยพลุกพล่านกลายเป็นเส้นทางสายมรณะที่ไม่มีใครกล้าเหยียบย่างข่าวความโหดเหี้ยมขององคุลิมานแพร่สะพัดไปทั่วแคว้นโกศลสร้างความหวาดผวาไปทุกหย่อมหญ้าประชาชนต่างอพยพหนีตายเข้าเมืองหลวงจนในที่สุดข่าวนี้ก็ร้อนไปถึงพระกันของพระเจ้าประเสนที่โกศลกษัตริย์จึงสั่งจัดเตรียมกองทัพม้าและทหารนับร้อยนายเพื่อออกไปล่าหัวมหาโจรผู้นี้ให้จงได้ข่าวการจัดตั้งกองทัพเพื่อปราบองคุลีมานลอยไปถึงหูของนางมันตานีผู้เป็นมารดาของอหิงสกะสัญชาตญาณของความเป็นแม่ทำงานทันทีแม้ลูกชายจะกลายเป็นฆาตกรที่คนทั้งโลกสาปแช่งแต่นางก็ไม่อาจทนดูทหารไปรุมฆ่าลูกของตนได้นางมันตานีตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยววิ่งแหวกวงล้อมของทหารและชาวบ้านมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าอันตรายเพียงลำพังเพื่อแจ้งข่าวและช่วยชีวิตลูกชายในขณะเดียวกันนั้นองคุลีมานกำลังตกอยู่ในสภาวะคลุ้มคลั่งขั้นสุดเพราะบนสร้อยคอของเขามีนิ้วมือร้อยอยู่ถึง999นิ้วแล้วเขาต้องการเพียงแค่นิ้วเดียวนิ้วสุดท้ายเท่านั้นเพื่อจะปลดแอกตนเองจากนรกขุมนี้และได้รับวิชาขั้นสูงสุดตามที่อาจารย์สัญญาไว้เขาอดนอนมาหลายวันดวงตาแดงก่ำร่างกายผ่ายผอมแต่เต็มไปด้วยมัดกล้ามที่เกร็งเครียดจากการตื่นตัวตลอดเวลาเมื่อเขามองลอดพุ่มไม้ออกไปเห็นร่างของหญิงชราคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาในเขตแดนสังหารของเขาจิตใจที่ถูกกิเลสและความหลงครอบงำอย่างหนักทำให้เขามองข้ามสายเลือดและความผูกพันไปจนหมดสิ้นองคุลีมานกระชับดาบในมือแน่นเตรียมจะพุ่งออกไปบากคอหญิงชราผู้นั้นเพื่อเอานิ้วสุดท้ายโดยไม่รู้เลยว่านั่นคือแม่แท้ๆของตนเองหากเขาลงมือฆ่าแม่บาปอนันตริยกรรมขั้นสูงสุดจะผนึกวิญญาณเขาให้จมดิ่งสู่นรกอเวจีชั่วนิรันดร์โดยไม่มีทางแก้ไขได้อีกเลยในรุ่งอรุณของวันนั้นพระพุทธองค์ทรงตรวจดูข่ายพระยานและมองเห็นวิกฤตการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นมหาบุรุษผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาไม่อาจปล่อยให้ชายหนุ่มผู้หลงผิดต้องทำกรรมหนักถึงขั้นฆ่ามารดาของตนเองได้พระพุทธองค์จึงเสด็จพุทธดำเนินมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าชาลินีเพียงลำพังและปรากฏกายขึ้นแทรกกลางระหว่างองคุลิมานกับมารดาของเขาเมื่อองคุลิมานเห็นสมณะเดินเข้ามาขวางเขาก็เปลี่ยนเป้าหมายทันทีชายหนุ่มง้างดาบเปื้อนเลือดและวิ่งพุ่งตรงเข้าหามหาศาสดายังสุดกำลังแต่เรื่องประหลาดก็เกิดขึ้นองคุลิมานวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดราวกับม้าศึกแต่กลับวิ่งตามพระพุทธองค์ที่ทรงเดินด้วยฝีเท้าปกติไม่ทันยิ่งเขาวิ่งเร็วเท่าไหร่ระยะห่างระหว่างเขากับสมณะผู้นั้นก็ยังคงเท่าเดิมราวกับผืนป่ากำลังยืดขยายออกไปเรื่อยๆอย่างไร้ที่สิ้นสุดความเหนื่อยล้าเริ่มกัดกินร่างกายเหงื่อการแตกพลักหอบหายใจอย่างหนักองคุลิมานผู้ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อใครตะโกนลั่นป่าด้วยความหงุดหงิดว่าสมณะหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้พระพุทธองค์ยังคงก้าวเดินอย่างสง่างามไม่หันกลับมามองแต่เปล่งพระสุรเสียงอันกังวานและเยือกเย็นลึกซึ้งดังก้องไปทั่วผืนป่าว่าเราหยุดแล้วองคุลิมานแต่เธอนั่นแหละที่ยังไม่หยุดคำตอบนั้นสร้างความสับสนให้แก่มหาโจรเขาตะโกนเถียงว่าท่านเดินอยู่แท้ๆทำไมถึงบอกว่าหยุดส่วนข้าพเจ้ายืนหอบอยู่ตรงนี้ทำไมถึงบอกว่าไม่หยุดท่านเป็นสมณะที่พูดโกหกพระบรมศาสดาจึงหันพระพักตร์กลับมารัศมีแห่งความบริสุทธิ์และกระแสเมตตาอันมหาศาลแผ่ซ่านเข้าปะทะจิตใจที่มืดมิดของมหาโจรทรงอธิบายขยายความด้วยถ้อยคำที่เจาะทะลุถึงก้นบึ้งของวิญญาณว่าองคุลิมานเราหยุดแล้วคือหยุดจากการเบียดเบียนหยุดจากการเข็นฆ่าและหยุดจากการสร้างเวรกรรมต่อสรรพสัตว์ทั้งปวงแต่เธอนั่นแหละที่ยังไม่หยุดเธอยังวิ่งตามกิเลสยังวิ่งตามคำลวงและยังไม่ยอมหยุดเข็นฆ่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจถ้อยคำอันสว่างไสวนี้กระเทาะเปลือกแห่งความบ้าคลั่ง
ที่ห่อหุ้มจิตใจขององคุลีมานให้แตกกระจายออกเป็นสิ่งเสี่ยงชายหนุ่มตระหนักถึงความหลงผิดและความโหดร้ายที่ตนเองได้ทำลงไปน้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลทะลักออกมาจากดวงตาที่เคยดุร้ายองคุลิมานทิ้งดาบเปื้อนเลือดลงกับพื้นปลดสร้อยคอนิ้วมือมนุษย์ที่เน่าเหม็นออกและสุดตัวลงก้มกราบแทบพระบาทของมหาศาสดาเขาอ้อนวอนขอให้พระพุทธองค์ช่วยดึงเขาขึ้นจากขุมนรกแห่งบาปกรรมนี้พระองค์จึงประทานการอุปสมบทให้แก่มหาโจรกลางป่าในวันนั้นเองต่อมาไม่นานพระเจ้าประเสนที่โกศลนำกองทัพมาถึงเมื่อพบว่ามหาโจรที่คนทั้งแคว้นหวาดกลัวบัดนี้กลายเป็นพระภิกษุผู้สงบเสงี่ยมห่มจีวรสีฝาดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ถึงกับตกตะลึงทรงวางอาวุธและก้มลงกราบพระองคุลิมานพร้อมสรรเสริญอานุภาพแห่งพุทธศาสนาที่สามารถสยบเครื่องจักรสังหารได้โดยไม่ต้องเสียเลือดเนื้อแม้แต่หยดเดียวไม่มีใครถลำลึกเกินกว่าจะกลับตัวกลับใจได้แม้แต่ฆาตกรที่มือเปื้อนเลือดนับพันศพก็ยังสามารถถูกชำระล้างได้ด้วยกระแสแห่งความเมตตาและปัญญาอาวุธที่คมที่สุดไม่อาจตัดวงจรแห่งความรุนแรงได้มีเพียงความสงบและการดับกิเลสเท่านั้นที่เป็นการหยุดอย่างแท้จริงคำถามคือเมื่อสยบมหาโจรภายนอกได้สำเร็จภัยมืดที่ร้ายกาจที่สุดกลับผุดขึ้นจากคนข้างกายที่ใกล้ชิดที่สุดอดีตเพื่อนเล่นวัยเด็กผู้กระหายอำนาจกำลังจะเปิดฉากกบฏครั้งใหญ่เพื่อยึดครองศาสนาและฆ่าล้างครูของตนเองเตรียมพบกับตอนต่อไปจุดแตกหักของเทวทัตและแผนชิงอำนาจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อร่วมตื่นตาตื่นใจไปกับอิทธิฤทธิ์ที่สะเทือนทั้ง3โลกห้ามพลาดเด็ดขาด